ารที่ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกบางโดยทั่วไปก็ไม่ได้มีโดยตรงแต่ยาเนี่ยมีอย่างเช่นยาเคมีบำบัดผู้ป่วยที่เคยได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ยหรือฉายแสงบริเวณโพรงมดลูกเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกบางตัวได้แต่อาหารทั่วๆไปนี่ก็ไม่ได้ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกบางแต่ก็จะมีสมุนไพรบางอย่างที่ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวได้แต่ว่าหนาสวยหรือไม่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะบางทีเยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวแต่ไม่สวยผิดปกติหนาแต่ไม่เรียงตัวเป็นสวยๆอาหารพวกนี้ก็คืออาหารที่มีฤทธิ์บางอย่างในตัวสารอาหารเขาออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิงที่เราเรียกว่าพวกไฟโตเอสโตรเจนทั้งนี้ถ้าเกิดหนาตัวจริงๆแล้วไม่แนะนำให้ไปหาสมุนไพรหรืออาหารแบบนี้มากินเพราะว่าอาจจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวได้แต่ไม่สวยเช่นน้ำมะพร้าวก็มีสารแบบนี้ครับปนปนอยู่พวกกลุ่มฟลาโวนอยด์สมุนไพรหลายๆอย่างที่เขานำมาใช้องค์ประกอบในการผลิตยาสตรีนะครับอย่างเช่นว่านชักมดลูกนะครับวาวเครือดอกคำฝอยอีฟนิ่งพิมรสออยตังกุยผลที่ตามมาคืออาจจะเยื่อบุโพรงมดลูกบวมแล้วไม่ท้องอยู่ดีนะครับหรือว่ามีเลือดออกผิดปกติหรือมีการกระตุ้นเซลล์ในเยื่อบุโพรงมดลูกให้เกิดโตขึ้นมาเป็นเนื้องอกได้เราเรียกกันว่าติ่งเนื้องอกเป็น polyp